ในทุกเช้าวันใหม่มีรสชาติหนึ่งกำลังจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งคนใต้ทุกคนอย่างหน่อยก็ต้องรู้จักข้าวยำข้าวยำนี่ก็คือบ้านถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดได้กลับมาบ้านนี้ก็คือต้องมาหาข้าวยำก่อนนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของบ้านเกิดมันเป็นอาหารลักมาตั้งแต่นัวบรรพบุรุษเราเนี่ยว่าชาวไรมาไรข้าวยำก็ปีเห็นไหมข้าวยำเป็นตัวเอกเลยเป็นนางเอกเลยก็ใจสำคัญก็คืออยู่ที่น้ำค่ะน้ำข้าวยำก็มันน่ะเป็นต้นชูรสน้ำมันนั้นขนาดไม่ร้อยก็คือจบเลยข้าวยำรสชาติของน้ำข้าวยำมันกลมๆแบบเค็มๆหวานๆก็ใช้น้ำปลามักแต่มักไว้เองมักไว้เป็นปีๆในการทำน้ำข้าวยำมันก็ใช้ในการเคี่ยวนี่เวลา2 วันนะคะทิ้งได้กลมกล่อมเครื่องประกอบข้าวยำมันคือว่ามันเป็นผักสมุนไพรตามบ้านข้าวยำโบราณนั้นหาไม่ได้แล้วต่อไปอันโลกร้านหลุนไว้ยังมาจะลองชิมข้าวยำลองชิมดูไอ้โลกร้านเอ้ยข้าวยำไม่ใช่แค่จานอาหารแต่มันคือศิลปะแห่งความแตกต่างที่ลงตัวมาร่วมวาดศิลปะจานนี้ไปด้วยกันใน Amazing อาหารถิ่นไทยแลนด์ครับเช้าแบบนี้ถ้าเป็นที่อื่นผู้คนกำลังมองหากาแฟสักแก้วเพื่อปลุกตัวเองให้ตื่นแต่ที่นี่สงขลาครับเสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงกระทะที่เพิ่งถูกตั้งไฟเสียงน้ำเดือดจากกาต้มน้ำและเสียงช้อนกระทบแก้วกาแฟเบาๆรวมไปถึงกลิ่นชาร้อนโกปีและควันจากอาหารร้อนๆทั้งหมดกำลังค่อยๆปลุกเมืองทั้งเมืองให้ตื่นขึ้นพร้อมกันตลาดเช้าของเมืองนี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเร่งรีบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของวันเป็นที่ที่ผู้คนได้มาพบหน้าทักทายแลกเปลี่ยนข่าวสารก่อนจะแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองบางโต๊ะก็สั่งชาร้อนกับปลาท่องโกบางคนเริ่มเช้าด้วยขนมจีนแกงใต้และก็มีอีก1 จานครับที่แทบขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือข้าวยำอาหารพื้นบ้านธรรมดาที่ซ่อนเรื่องราวของผู้คนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเอาไว้ในทุกคำในทางโภชนาการนั้นข้าวยำยังถือเป็นอาหารที่สมดุลเพราะอุดมไปด้วยผักสดสมุนไพรและเครื่องเทศท้องถิ่นให้ทั้งวิตามินใยอาหารรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติและในเช้าวันนี้ครับผมอยากชวนทุกคนไปรู้จักข้าวยำให้ลึกกว่ารสชาติในจานเพราะนี่คือเรื่องราวของผู้คนวัฒนธรรมและวิถีใต้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในทุกคำที่กินคนใต้ทุกคนอย่างหน่อยก็ต้องรู้จักข้าวยำมันเป็นอาหารลักมาตั้งแต่นัวบรรพบุรุษเราเนี่ยเนาะข้าวยำนุ่มจีนก็จะกินกันส่วนมากว่าชาวไรมาไรข้าวยำก็ปีเห็นไหมนางร้านข้าวยำกินข้าวยำกาแฟนุ่มจีนของภาคใต้นี่คือเน้นๆจะต้องเป็นข้าวยำมาก่อนข้าวยำนี่ก็คือบ้านถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดได้กลับมาบ้านนี้ก็คือต้องมาหาข้าวยำก่อนนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองของบ้านเกิดค่ะข้าวยำคือรสชาติคุ้นเคยสำหรับคนใต้จนบางครั้งก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมคนใต้ถึงนิยมกินข้าวยำตั้งแต่มื้อเช้าสำหรับบ้านพื้นที่ที่ชอบรับประทานข้าวยำในตอนเช้าก็เป็นเพราะว่ามันหาผักพื้นบ้านได้ง่ายแล้วก็ตื่นมาก็เอาน้ำบูดูราดแล้วก็ใส่เครื่องที่มีเครื่องเคียงอย่างเช่นปลาป่นแล้วก็มะพร้าวคั่วราดใส่แล้วก็คลุกๆกินได้เลยค่ะมันสะดวกต่อการรับประทานในช่วงเช้าช่วงเวลารีบๆต้มน้ำนี่เราก็ต้มถ้ามันต้มอีกทีนึงมันก็ใช้ได้หลายวันถึงทำแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องไปตลาดไปซื้อปลาซื้อผักซื้อนู่นนี่มาปรุงกันอยู่แล้วเอาคั่วแล้วก็คั่วตั้งไว้ได้ปลากุ้งแห้งก็ทำตั้งไว้ได้ฮะแต่ผักทางบ้านเนี้ยไอ้พวกส้มพวกไรนี่ลูกม่วงลูกไรลูกค้ามันมีแล้วนะกะคว้านลาดน้ำใส่เครื่องเลยกินก่อนได้แล้วมือนึงว่าเจ้า
มันง่ายและอีกอย่างกินข้าวยำแบบเปลือกพี่ว่ามันได้รสชาตินะมันเอ็มนึงมันเอ็มแบบเอ็มไม่แน่นั้น แต่ถ้า3 จังหวัดเนี่ยเขาจะกินได้ทั้ง3 มื้อเช้าเที่ยงเย็นเป็นอาหารหลักได้เลย ไม่ว่าจะกินข้าวยำในมื้อไหน ทุกรายละเอียดของจานนี้ล้วนมีความหมาย โดยเฉพาะสิ่งที่ถือเป็นหัวใจสำคัญ สิ่งที่ทำให้ข้าวยำนั้นไม่ใช่แค่ข้าวคลุกกับผักธรรมดา แต่มันคือน้ำบูดูครับ หัวใจสำคัญก็คืออยู่ที่น้ำค่ะน้ำข้าวยำถ้าน้ำลาดไม่ร้อยไม่อร่อยก็รสชาติของข้าวยำมันก็ไม่อร่อยค่ะ ขนาดไม่ร้อยก็คือจบเลยเขายัง เพราะว่ามันน่ะเป็นต้นชูรสน้ำมันนั้นรสจัดปานุจะไม่เข้มจัดแต่จะไม่หวานจัดพอดีลูกนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในข้าวยำนี่ก็คือน้ำบูดูค่ะแล้วก็น้ำบูดูนี่เป็นสูตรโบราณถ้าขาดก็คือว่ากินไม่อร่อยเลยบางพื้นที่ก็กินหวานแต่ถ้าเป็น3 จังหวัดเราก็กินเค็มแล้วก็สูตรบางทีคนเรานะเขาทำให้มันไม่เหมือนกัน รสชาติสำคัญที่แต่ละบ้านแต่ละร้านต่างก็มีสูตรเป็นของตัวเอง บางที่เข้ม บางที่หวาน บางที่ก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ก็เหมือนกับผู้คนทางใต้ ที่แม้จะแตกต่างกันครับ แต่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว มันก็ไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียว แต่มันก็คือภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยไม่จำเป็นต้องมีตำราเล่มไหนเลย น้ำลาดก็ยังได้มาจากแม่เต้าพ่อเต้าเนาะคนเขาทำมาแล้วปานุเกิดมากับพบเขาทำมาแล้วลูกพอจำความได้เขาก็ทำติดต่อกันมาวันนั้นเนี่ยรุ่นแม่เต้าเลยรุ่นแม่ตัวเองไงถึงนี่รุ่นปานุเรา3 รุ่นแล้วแต่ก่อนนั้น5 ขายหรอกนะ5 ขายตามหมู่บ้านแต่ว่ามาตั้งขายเป็นรักกันพอโตแล้วนี่มา3 นี่บอก ที่บ้านก็มีต้นข้ามเลยอยู่ได้ถือกันมันมีต้นข้ามย้อยอยู่ตรงนี้2 ต้นที่แม่ว่าลูกข้ามก็มีปลาก็มีซึ่งพักอันปกไปชาวผู้ไรคนนึงคือยายเป็นคนขยันไงเราปลูกพักปลูกอะไรในบริเวณบ้านอยู่แล้วนะก็เลยคิดตัวใดเดียวขึ้นมาว่าน่าใช้ขยำบอกว่าท้องเรือก็ไม่เสียก็ทำเล่นๆมาก่อนก็เลยมันพอทำถึงการมันใช้ได้ก็เลยใช้มาตลอด ของร้านเราเป็นสูตรมาจากปัตตานีโดยตรงนะคะ แล้วก็เป็นสูตรแบบโบราณดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตายายอะค่ะบูดูเราก็ต้องเคี่ยวให้มันหอมให้มันเข้มข้น แล้วก็ใส่สมุนไพรเพิ่มเติมอีกหลากหลายกัน ในการทำน้ำข้าวยำก็ใช้ในการเคี่ยวนี่เวลา2 วันนะคะมันทิ้งได้กลมกล่อมวันแรกนั้นพี่จะเอาปลามาต้มเอากลางออกให้หมดก่อนเหลือแต่น้ำ ก็ใช้น้ำปลามักแต่มักไว้เองมักไว้เป็นปีย่างตำเลยก็แช่6 เดือนแต่เอามาต้มมาปรุงใช้เครื่องปรุงต้องใช้ค่ะใช้ใบกรูดหอมกระเทียมกระไคร้ถ้าใช้เครื่องปรุงนี้มันจะหอมมาก อ๋อมาเคี่ยวจากปลาเม้นๆนะกินแล้วแต่ใส่เครื่องเคียงเคี่ยวจนถ้าว่าหอมอย่างหน่อยคือวันหนึ่งพอเคี่ยวใส่แล้วต้องเอาไว้นะมากรองเอากากออกเม็ดเอาเครื่องเคียงออกเม็ดแล้วถึงกับต้มไม้ลาวพอต้มไม้แล้วถึงกับกรองไม้ทีนึงลาวแล้วถึงกับเก็บไว้เอาน้ำมาได้เก็บไว้เพื่อจะมาเคี่ยวเป็นน้ำบูดูอีกทีไอ้นวลขั้นตอนนึงแล้วถึงกับน้ำบูดูนี่แต่เคี่ยวเป็นน้ำข้าวยำนี่ก็อีกขั้นตอนนึงลาวมันจะมี2 ขั้นตอน เทคนิคก็คือการที่ว่าใช้พวกสมุนไพรเนี่ยค่ะต้องใช้ให้พึ่งมันได้ดับกลิ่นข้าวได้เมื่อรสชาติมันก็ทำให้หอมถึงการเคี่ยวก็ต้องใช้เวลาพอทำให้ความเข้มข้นของน้ำนี่มันอร่อยอะค่ะ ไอ้ขั้นตอนที่2อันนั้นต้องปรุงรสนะเราต้องชิมแล้วเรื่องความกลมกล่อมนี่เราต้องชิมแล้วย่ายเข้มมากก็ไม่ได้หวานมากก็ไม่ได้เอาคือใช้ความกลมกล่อมกัน สำหรับบางคนกลิ่นของน้ำบูดูอาจเป็นกำแพงด่านแรกของข้าวยำแต่สำหรับคนใต้หลายคนกลิ่นนี้กลับเป็นเหมือนรสชาติของความคุ้นเคยจนบางครั้งก็อดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าข้าวยำที่ไม่มีน้ำบูดูมันจะยังเป็นข้าวยำอยู่หรือเปล่า
ถ้าข้าวยำไม่มีน้ำบูดูเขาจะเรียกข้าวยำไหมมันก็เขาเรียกว่าข้าวยำประยุกต์นะคะสำหรับคนไม่ชอบบูดูนะคะเขาจะใส่ซอสหรือไม่ก็น้ำปลาแต่ถ้าเป็นข้าวยำใต้แท้ๆเขาก็ต้องมีน้ำบูดูเท่านั้นนะคะบางคนนั้นทานไปแล้วเกือบหมดอ้าวลืมใส่น้ำบูดูเขาก็ว่าทานได้เกือบหมดแล้ว มันก็จะมี แม้บางคนจะเผลอกินข้าวยำจนเกือบหมดจานก่อนจะนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ใส่น้ำบูดูเลยแต่สำหรับคนใต้หลายคนน้ำบูดูก็ยังเป็นหัวใจของข้าวยำอยู่ดีครับและไม่ใช่แค่น้ำบูดูเท่านั้นนะครับแม้แต่ข้าวเองก็มีเรื่องราวของมันจากข้าวธรรมดานั้นถูกแต่งแต้มทั้งสีและกลิ่นโดยสมุนไพรที่หาได้รอบตัวของชุมชน เจ้าว่าข้าวยำปักใต้เป็นข้าวที่ดำไหมลูกมันเป็นจุดเด่นตรงนั้นไงเป็นข้าวดำก็อุ้งเลยน้ำใบย่อปลาเอามาตำแล้วคันเอาน้ำมันอุ้งมันน้อมลูกพอเพิ่งว่ามันเป็นสมุนไพรอันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแต่เขาคิดประดิษฐ์ขึ้นทำข้าวยำนั่นลูก ถึงจังว่าถ้านำใบย่อหาไม่ทันน้ำอัญชันเลยก็ได้ก็ในยุคเขาดัดแปลงได้เพ่ข้าวก็มิ้นมั่งอัญชันมั่งไล่อย่าง ก่อนจะนำข้าวมาคลุกเคล้ากับผักสดและเครื่องสมุนไพรหลากหลายชนิดหลายสิ่งที่อยู่ในจานนี้ไม่ได้มาจากตลาดเพียงอย่างเดียวแต่มาจากสวนเล็กๆข้างบ้านที่เราปลูกไว้ไม่ใช่เพื่อขายแต่เพื่อแบ่งกันกินและใช้ชีวิตร่วมกันครับเอามาเล่นตะหนองนี่ว่ามีไอ้ไรมั่งแถวบ้านนี้ไอ้ไรก็ใส่ได้ทั้งเพ่นี่ยอดยาลวงมะม่วงหิมพานต์กินขนมจีนกันร้อยข้าวยำกันใส่ได้ไอ้นี่ก็เรียกผ้าโฮมภาษากลางกับตัดหมูตัดมามันมีกลิ่นหอมเนาะไอ้นี่ค้าค่ะค้านี่กับโปรกเองไอ้นี่ใครกับโปรกเองนี่มากรูดกับมีเป็นสมุนไพรนี่สมุนไพรเปเนี่ยเครื่องประกอบข้าวยำมันคือว่ามันเป็นพักสมุนไพรตามบาน ฉาบพลูใครใบกรูดใบผ่าโฮมใบขมิ้นไรคือพักบานๆเกือบทุกอย่างค่ะน้องที่เราเน้นผักพื้นบ้านก็ส่วนใหญ่มีจันหอมผักชีล้มมีสตอเบามีขิงขมิ้นขาวตัวฟักยาวค่ะแตงกวาถั่วงอกแล้วก็ดอกดาราค่ะที่ต้องใส่ดอกดารานี่เพราะว่าเขามีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เวลาเราใส่และเวลาเราผสมมันเวลากินนั้นเหมือนสมุนไพรก็สีก็สวยสดใสสิ่งที่คาดมาก็ได้ก็คือใบกรูดใครฉาบพลู3อย่างนี้คาดไม่ได้พอมันจะหอมแต่แถว3 จังหวัดเขาจะไม่นิยมทานใบชะพลูค่ะๆพักข้าวยำนี่ไม่ใช่เต่านี่ลูกยังอีกไม่รู้กี่อย่างแม้แต่ผักที่ใช้ในข้าวยำแต่ละพื้นที่ก็ยังมีรายละเอียดต่างกันออกไปแต่สำหรับข้าวยำแล้วแค่ปลูกผักหรือหาซื้อจากตลาดคงยังไม่พอเพราะอีกหนึ่งเสน่ห์ของจานนี้คือการซอยอย่างละเอียดพิถีพิถันเพื่อให้ทุกอย่างผสมกลมกลืนกันได้อย่างพอดีพักทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวพี่บอกนะพี่จะหั่นเม็ดแล้วพี่ก็เอามาเศร้าไว้ข้าวกันเม็ดนะทางใบกรูดทางฉาบพลูทางไรเศร้ามดเศร้าไว้ข้าวกันส่วนมากของแต่อื่นนั้นเขาจะเลี้ยงนะยิบไอ้นู้นยิบไอ้นี้ยิบนี้ใส่แต่ของพี่จะเศร้ามันจะหอมพอเศร้าเสร็จแล้วก็วิธีการที่ว่าตักกินอันดับแรกมันจะมีเคล็ดลับอยู่นึกใส่ข้าวตักข้าวใส่จานก่อนแต่ข้าวไม่ต้องหมักนะถ้าเราใส่ข้าวหมักมันจะไม่ร้อยใส่ข้าวนิดเดียวใส่ไอ้พอประมาณไม่ต้องบุกข้าวถึงต้องใส่ส้มอาจจะเป็นลูกม่วงลูกค้ามลูกนาวอะไรก็ได้ตามฤดูกาลส้มโอก็ได้แล้วแต่หน้าลูกหน้าเหลืองส้มแต่ใส่ในกระดำมันทำให้กลมกลืนมันทำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นมาต่อใส่ส้มเลยมันกลมกล่อมขึ้นมาพอละกับน้ำเคยกับน้ำราดใส่ส้มบนข้าวเลยก็เอาน้ำบูรูราดบนส้มหลังจากนั้นก็เผาคั่วกุ้งแห้งเครื่องข้าวยำที่เป็นพวกมะพร้าวกับพริกป่นแล้วก็กุ้งป่นนี่คือต้องเป็นของผีไม้แล้วก็ซอสค่ะสมัยก่อนนั้นพอดีบ้านอยู่ติดทะเลด้วยค่ะจะมีกุ้งแห้งแล้วก็มีสวนมะพร้าวส่วนใหญ่คนชาวบ้านแถวนั้นก็จะเอามะพร้าวมาคั่วเองเพราะว่าเป็นการถนอมอาหารแล้วก็
หาปลามาจากทะเลบางครั้งก็ได้ปลาเยอะเกินไปสมัยก่อนก็จะไม่มีน้ำแข็งไว้แช่ปลาเขาก็จะทำวิธีการถนอมอาหารโดยการทำปลาคั่วปลาป่นเพื่อกินเป็นข้าวยำ แล้วก็จะมีวุ้นพัดกันมีวุ้นพัดก็คือมีผัดกะทิเนาะใช้มีนั่นในการพอใช้มีลงไปก็คือพักที่เราเศร้าแล้วเราก็ใช้พอใช้เสร็จบางทีอาจจะมีข้าวตังกันข้าวตังก็คือข้าวเนี่ยเอาไปตากแล้วก็เอามาทอด กินแล้วมันจะกรุบกรับอร่อยค่ะ 3 จังหวัดนั้นส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินกับข้าวเกรี๊ยวปลากับไข่ต้มและก็อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นไก่ทอด ที่เขานิยมเพราะว่าเขาจะทำให้เพิ่มเป็นกับทำให้อิ่มเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ข้าวเกรี๊ยวนั้นก็จะมีความกรอบของมันเวลาเราบดขยี้ใส่โรยเข้าไปมันก็จะกรอบทำให้มีรสชาติในการรับประทาน และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วครับข้าวยำก็เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่กำลังถูกประกอบขึ้นอย่างช้าๆข้าวยำไม่มีสูตรตายตัวนะครับ แต่มันคือจังหวะของมันค่อยๆเติมค่อยๆคลุกค่อยๆให้ทุกอย่างเข้ากันเหมือนกับชีวิตคนเราครับที่บางอย่างก็ต้องใช้เวลากว่าจะลงตัวเสร็จแล้วก็คลุกเนาะใส่พริกป่นนิดกันร้อยแล้วคลุกถ้าเราไปชิมแล้วใครคาดเลืออะไรก็เติมได้ใครไม่เปรี้ยวใครเติมน้ำเกลือใครเติมนู่นเติมนี่คือเติมได้หมดคนที่ชอบทำอาหารนั่นคือนำนักมือค่ะนำนักมือที่ใส่ลงไปคิดว่าประมาณนี้ถึงจะคลุกเข้ากันได้ทำให้ข้าวยำอร่อยขึ้นมาค่ะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ข้าวยำอร่อยไม่ใช่แค่วัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งแต่มันคือการอยู่ร่วมกันของความแตกต่างเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดไม่มีอะไรเด่นเกินกันแต่เมื่อทั้งหมดได้อยู่รวมกันแล้วกลับพอดีอย่างน่าประหลาดเลยทีเดียวครับและบางทีถ้าเราเรียนรู้ที่จะคลุกชีวิตของเราก็เหมือนข้าวยำจานนี้ครับเราอาจค้นพบว่าความลงตัวของชีวิตไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานผักนั้นก็ลองเปิดใจดูถ้ากินแล้วอาจจะติดใจก็ได้นะครับอยากให้ทุกคนมาลองชิมดูข้าวยำโบราณนั้นหาไม่ได้แล้วต่อไปนั้นเพราะว่าเด็กรุ่นสมัยใหม่นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยกินแล้วข้าวยำถึงอยากจะอนุรักษ์ข้าวยำก็คือเชิญชวนน้องๆเด็กๆรุ่นไหมลองมาชิมข้าวยำแล้วมั่งว่ามันมีปันปลือใหญ่บอกโตอ่ะลูกร้านหลุนmấy vậy mà cho lòng chim cá dăm mà chim lon chim đủ ấy luộc lan ơi ร้อยจังหู้สุดะย่ออร่อยจริงๆและนี่ครับข้าวยำศิลปะของชีวิตที่ถูกคลุกเอาไว้ในจานเดียว